น้ำตกน้ำโตนนะคะ แม่ค้าของกินอร่อยมาเยอะเลยค่ะแวะมาเที่ยวกันนะคะ ตอนนี้นักท่องเที่ยวกำลังเริ่มทยอยเข้ามา